สายน้ำน่านผ่านสู่แสนโตผู้คนเจริญมีทรัพย์สี่แยกแสนโตผู้เขาขับช้างถิ่นแห่งแสนโตแสนโตอุดมทรัพย์ด้วยเขาขับช้างมากมายเพชรหน้าทั้งราชาขุนเขาทำม่วงเวลาผ่านไปยาวนานเหมือนสายน้ำลำน่านชาวเมียงผู้คนขอบคุณสายน้ำน่านที่ไหลผ่านเป็นเมืองสงบของพระยาพิชัยถิ่นเมียงลับเลพระธาตุทุ่งหยางพระธาตุแท่นศิลาอาดและสักใหญ่และไปถึงน้ำพีใจอิ่มชายเนี่ยวมีความรู้มากมายไม่ว่าจะเป็นบอนไซมะพร้าวมะขามแมนเบอรี่ธรรมชาติสร้างให้เราเรียนรู้ผู้คนมากมายเข้ามาชมใจอิ่มชายเนี่ยวผ่านนานอันปีจนจำไว้ตลอดกาลนี่คือใจอิ่มชายเนี่ยวครับฝากด้วยนะครับผมThank you.